คันนี้สีเหลืองสวยเลยครับมีไฟหน้ามาให้ด้วยเป็นรถไฟฟ้าเด็กนะครับราคาถูกเลยครับเล่นง่ายๆเลยครับชาร์จแบตเติมแล้วเหยียบคันเร่งตรงนี้ได้เลยเท่านี้ก็สามารถวิ่งได้แล้วครับเดินหน้าได้ถอยหลังได้ครับพื้นดินพื้นหญ้านะครับสามารถวิ่งเล่นได้หมดเลยรับน้ำหนักได้ถึง50กิโลครับคันนี้มีเครื่องเล่นเพลงมาให้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยครับราคาถูกเลยนะครับมีหลายสีให้เลือกครับใครสนใจก็กดสั่งที่ตะกร้าได้เลย